เดี๋ยวครับมาเจอกันอีกแล้วทุกวันเลยเนาะมาวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับหมาเนี่ยมึงปล่อยมันดิไหนแป๊บเดียวดูแป๊บเดียวอันนี้พันธุ์ไทยนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับบางคนนึกว่าล็อกไว้เลยเฮ้ยกำไรสังเวียนหมาเอาสังเวียนหมาเอาเหี้ยดูเขาไม่ได้มาเป็นไงน้องเอาคืนก็จอกมันไม่อยู่กับปุยอ่ะเป็นไงครับสังเวียนหมาไว้ยิบหายสังเวียนหมาตัวดำชื่อขุนแก้วนะครับส่วนตัวน้ำตาลคือกำไรสองตัวนี้ไม่ใช่แม่เดียวกันโอ้โหคนละแม่กันครับอีกตัวหนึ่งได้จากแม่อีกตัวหนึ่งก็ได้จากแม่อีกตัวหนึ่งโอ้กูปวดหัวลูกกี้กูด่าตัวผู้มาเว้ยมาผสมแม่งไงไม่มาตัวเมียหรอกนี่ครับหมาพวกเราของดุนะครับมันไม่ดุขนาดนั้นหรอกครับเจอใครมานี่แม่งตะปบเลยตะปบหน้าเลยนะครับมันโดดใส่เลยครับดูครับนี่ครับนี่ถ้าหมากูล็อกไว้เลยนี่หมากูกัดตายแล้วนี่ครับอันนี้พันบางแก้วนะครับอันนี้พันบางแก้วโผล่ไทยสองตัวนะครับไทยคู่กันสองตัวใครแต่แค่แม่คนละแม่กันหมาหมาสารเลวเนี่ยไอ้หมาสตีนก็ถ่ายจากโทรศัพท์กระจอกชิบหายเล่นกันอีกแล้วสองเวียงหมายกับคนครับแน่มึงยาสู้ครับไปที่เฮียกูอยู่คนเนี้ยแหละมึงอยู่ข้างล่างไปเลยกูจะอยู่ข้างบนโทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับรุ่น Oppo นะครับมีราคาไม่กี่บาทครับแล้วก็หมากัดกันนะครับหมาราคา2 ตัว 2,000 ครับไม่ได้มาขายหมานะครับหมานี่เก็บจากข้างทางเอาครับจากข้างทางไอตัวนี้ก็เก็บไอตัวที่ดำนี่เก็บจากบ้านนี่ครับบ้านย่าผมไอตัวข้างทางนี่ไอตัวสีน้ำตาลก็เก็บจากไม่ได้เก็บเพื่อนแม่ให้ฮัลโหลคือได้ไหมดูนี่ก็ดูสีหน้าหน่อยดิโคตรน่ารักเลยผมยังไม่รู้นะครับว่ามันอายุเท่าไหร่แต่เดาเอาว่าตัวน้ำตาลน่าจะอายุเยอะกว่าอันนี้อายุ10เพราะว่ามันเกิดก่อน10 ขวบครับไม่น่า10แล้วครับไม่น่า10แล้วครับไอ้เนี้ยนี่มันจะเข้า11แล้วอันนี้ไม่9หรอกครับไอ้นี่น่าจะ7 หรือ 8 ขวบนี่แหละครับไอ้ดำนี่น่าจะ7 8ไอ้นี่น่าจะ9 10แล้วล่ะ9หรือไม่ก็10แม่นั่นแหละครับเพราะเราไม่ได้เลี้ยงเพราะไอ้ดิวเลี้ยงมามันก็มันโง่ครับมันโง่หมาไม่เหี้ยมึงก็เอาหมามาเล่นกับแมวไหมครับท่านผู้ชมว้ายพัดแต่ไม่แตกไอ้เหี้ยโคตรถึกมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์หล่นนิดหน่อยครับไม่มีปัญหาครับกล้องอาจจะหล่นนะครับกล้องมันอาจจะหล่นกูไม่ให้ดูหน้ากูหรอกหน้ากูเป็นยังไงกูไม่ให้ดูหรอกหน้าพี่ของผมนะครับไม่ต้องพูดถึงครับไม่ต้องพูดถึงครับใครก็รู้จักครับผมอยู่ผมก็คือเป็นแบบสีน้ำตาลแล้วก็มีสีดำชิบหายเลยไอ้ตัด